สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ 2023 นะครับพุทธศักราช 2566 นะครับ ปีกระต่ายทองนะครับ ก่อนที่จะขึ้นต้นคลิปนี้ก็ขออวยพรในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้แล้วกันนะครับ ก็ขอให้สมาชิกเพจสอนนักเรียนเขียนแบบเครื่องกล TDCAD แล้วก็ YouTube Channel CAD iDraw ไม่ว่าท่านที่เป็นสมาชิกอยู่หรือว่ากดไลค์กด Subscribe กด Follow นะครับติดตามเพจอยู่หรือแค่ผ่านมาแล้วมาเห็นคลิปนี้นะครับก็ขอให้ได้รับพรที่ผมกำลังจะอวยพรไปทุกๆคนเลยนะครับผมก็ขอให้ทุกท่านนะครับในปี 2023 นะครับหรือว่า 2566 นี้ประสบความสำเร็จในทุกๆสิ่งเลยที่เราหวังไว้นะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขและรอยยิ้มในทุกๆวันนะครับแล้วก็มีเวลาให้กับตัวเองมีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้นนะครับสมหวังในสิ่งที่หวังทุกเรื่องเลยร่ำรวยเงินทองนะครับเหนือสิ่งอื่นใดขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับแล้วก็อยู่ด้วยกันมีความสุขกันไปนานๆนะครับผมในนามแอดมินเพจสอนลงเขียนแบบเครื่องกล TDCAD แล้วก็ YouTube Channel CAD iDraw แอดมินอุ้ยนะครับก็ขออวยพรให้ทุกท่านได้รับพรอันนี้ไปทุกๆคนเลยนะครับผมโอเคนะครับขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนเลยนะครับผมอันนี้คือคลิปแรกที่ผมจะปล่อยในปี 2023 นี้นะครับผมจะเน้นในเรื่องของProduct Design ก็คือตัว Autodesk Fusion แล้วก็ Autodesk Inventor แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นเหมือนกับ Workflow ในการดีไซน์นะปีนี้นะครับเนื่องจากว่าเทรนด์ของการออกแบบจริงๆแล้วอย่างที่เราได้รู้กันหรือว่าอย่างที่ผมได้พูดบ่อยๆนะครับเวลาโพสต์หรือว่าเวลาไลฟ์สตรีมอะไรก็ตามนะครับงานด้านนี้นะครับยังใช้เทคโนโลยีผนวกกับเขาเรียกว่าอะไรผนวกกับมนุษย์เรานะครับซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นแน่นอนถ้าใช้มนุษย์ก็ต้องใช้ทักษะหรือว่าสกิลนั่นเองนะครับท่านใดที่กำลังคิดว่าเออเราจบงานสายนี้มาไม่รู้จะไปทางไหนหรือว่าจะทำอะไรดีหรือว่าเรียนแล้วจะเอาไปทำอะไรนะครับตามเพจนี้เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะได้ไอเดียแล้วก็แนวทางในการเขาเรียกว่าอะไรประกอบอาชีพแล้วกันนะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปแสดงวิธีการหรือว่าตัวอย่างขั้นตอนการขึ้นรูป3มิติด้วยซอฟต์แวร์ Autodesk Fusion 3.0 นะครับจริงๆแล้วงานในโลกนี้นะครับมันเกิดจากตัวฟีเจอร์ง่ายๆนะครับบางท่านอาจจะเห็นว่าโอ้ยเขียนแป๊บเดียวก็ได้แล้วงานพวกนี้มันจะประกอบด้วย2ส่วนคือ1ซอฟต์แวร์นะครับแล้วก็2ไอเดียหรือว่าวิธีการหรือว่าการประยุกต์ก็คือที่เกิดจากเรานั่นแหละนะครับซึ่งตรงนี้มันอยู่ที่ตัวบุคคลของแต่ละท่านนะครับก็จะมีวิธีการที่แตกต่างกันออกไปอ่ะยกตัวอย่างตัวชิ้นงานที่ผมกำลังโชว์อยู่เนี้ยโอ้โหมองตอนแรกนี่อาจจะแบบโอ้โหมันดูแบบซับซ้อนจังเลยจริงๆแล้วมันไม่ได้ซับซ้อนนะครับมีไม่กี่ฟีเจอร์ถ้าเกิดเราดูดีอันนี้คือตัวอย่างเนาะเนี่ยใช้แค่นี้เองนะครับมันก็เหมือนกับสูตรคณิตศาสตร์ที่มีความซับซ้อนถ้าเกิดเรามีตรรกะมากพอมันก็จะย่นเขาเรียกว่าอะไรย่นระยะลงนะครับใช้เวลาน้อยลงนั่นเองอ่า แต่มันจะยากขึ้นอีกถ้าเราไปเห็นแบบลักษณะนี้ในลักษณะของ drawing หรือว่าpaper ออกมานะครับมันก็จะดูยากนะเดี๋ยวพาร์ทหลังๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทำในเรื่องของ drawing นะครับทำภาพฉายท็อปฟอนต์ไซส์ไอโซเมตริกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองดูมันก็จะซับซ้อนขึ้นมาอีกถามว่าทำไมเขาถึงไม่ทำเป็นไอโซเมตริกวิวหรือว่าเป็นวิว3มิติแล้วก็สั่งงานไปเลยคือมันไม่สามารถบอก dimension ได้ทั้งหมดนะ แล้วก็เวลามองมันยากนะครับมองผิดมองถูกขอบไหนหน้าอะไรอย่างเงี้ยอันตรายนะครับเขาก็เลยนิยมใช้ projection view หรือว่า multi view ช่วยในการทำแบบเพื่อสั่งผลิตโอเคไปกันเลยนะครับอันนี้คือตัวอย่างทำไว้คร่าวๆนะครับมาดูวิธีการถ้าเราเจอชิ้นงานที่มันเป็นเชฟแบบเนี้ยสิ่งแรกที่เราจะต้องคิดเลยก็คือวิเคราะห์ฟีเจอร์อันนี้ผมให้แกนเลยนะวิเคราะห์ฟีเจอร์มันจะใช้กี่ฟีเจอร์การที่เราจะวิเคราะห์ว่าจะใช้กี่ฟีเจอร์นั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับเราด้วยนะว่าเราใช้ซอฟต์แวร์มานานแค่ไหนบางท่านเนี่ยโอ้โหใช้ซอฟต์แวร์มาเยอะมากก็จะมีหลายวิธีการเหมือนมีอาวุธหลายทางนะครับก็จะมีทางเลือกได้มากขึ้นแต่ถ้าเกิดเราเพิ่งใช้เราก็อาจจะมีข้อจำกัดอยู่บ้าง
แต่ของพวกนี้มันสั่งส่งกันได้เนาะก็ไปดูในคลิปวิดีโอที่ผมโพสต์ไปบ่อยๆเนี่ยมันจะมีวิธีการนะครับมันอาจอย่างที่ผมพูดว่ามันยาวหน่อยนะครับแต่ในระหว่างความยาวนั้นเนี่ยมันแฝงไปด้วยทิปแล้วก็เทคนิคแล้วก็ไอเดียต่างๆนะครับพยายามซึมซับกลับไปให้ได้นะครับเรามาดูกันเลยโอเคเบื้องต้นผมก็เปิดซอฟต์แวร์ Autodesk Fusion 360 มาแล้วนะครับแล้วเป็น New เลยนะครับก็จะมี New Design กด New เลยนะครับและหลังจากนั้นนะครับเหมือนเดิมหน่วยนะครับให้เรามาเช็คก่อนดูที่ตรงนี้นะครับการเปลี่ยนหน่วยของแต่ละซอฟต์แวร์ก็จะมีความแตกต่างกันนะครับให้ไปที่มุมซ้ายเลยก็จะมี Document Setting นี่นะครับคลิกขวาเข้าไปมาถือกว่า หลายโปรแกรมเกินนะฮะลองดูที่ Property ก่อนถ้าไม่ใช่ก็ไปอีกสักอันหนึ่งติ๊กตรงนี้นะครับ ขออภัยฮะติ๊กที่หัวลูกศรลงมาเขาจะมียูนิตเห็นไหมคือแต่ละโปรแกรมเนี่ยการเปลี่ยนหน่วยเนี่ยบางโปรแกรมก็ซับซ้อนไปเลยบางโปรแกรมก็จะง่ายไปเลยนะครับซึ่งผมสอนเยอะมากนะครับก็จะต้องจูนนิดหนึ่งก็ขออภัยนะคลิกเสร็จแล้วปุ๊บเขาจะมี change active unit ถ้าในกรณีมัน default ไปที่หน่วยที่เราไม่ได้ใช้งานคลิกเสร็จปุ๊บก็จะขึ้นแบบนี้เราก็เลือกซะนะครับพยายามเช็คก่อนนะครับเป็นไปได้ไหมที่มันจะเป็นหน่วยที่เราไม่พึงประสงค์ในการใช้งานเป็นไปได้นะบางทีเราติดตั้งซอฟต์แวร์ตัวใหม่นะครับcancel ไปหลังจากนั้นต่อไป ขออภัยนะโอ้สำลักถั่วเฉยเลยขออนุญาตดื่มน้ำแป๊บหนึ่งนะนะครับหลังจากที่เราวิเคราะห์ฟีเจอร์แล้วต่อไปก็วิเคราะห์ Course Section ซึ่งมันจะส่งผลในการเลือก Work Plane ซึ่งในรูปเนี่ยฟีเจอร์มันไม่ยากนะเราก็เลือกไปเลยเอา Work Plane ไหนก็ได้ผมจะทำเป็นทรงกระบอกก่อนนะครับเอาตัวนี้นะครับเราก็เลือกไปที่ Create Sketch ไปที่คำสั่ง Circle แล้วกันไปที่คำสั่ง Circle แล้วก็คลิกช็อปนี่เอา40แล้วกันนะครับปุ๊บแล้วก็ finish sketch ไปหลังจากนั้นง่ายๆเลยผม extrude นะครับใช้คำสั่ง extrude นะครับอย่าไปเอาตินฟีเจอร์นะเอา extrude เฉยๆนะครับไม่งั้นจะเป็นผนังผมใช้วิธีเป็นบ้านเลยนะครับขึ้นไป50ต่อไปตอนนี้เราได้ทรงกระบอกตันๆมาแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะไป offset work plane ออกมาจากตัว origin work feature นะครับไปที่ construct นะครับแล้วก็ไปที่ offset plane เราไปเลือก reference นะผมเอาเป็น xy แล้วกันเลือกเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะขึ้นหัวลูกศรเรา drag dot เลื่อนมาในทิศทางของ normal นะครับ normal ก็คือหัวลูกศรวิ่งไปในทิศทางไหนก็เลือกตามนั้นแต่ถ้าเกิดเราย้อนได้ไหมได้นะครับมันก็จะเป็นค่าลบแต่เวลาเราเลือกระนาบสเก็ตเนี่ยมันก็จะพลิกด้านนะครับมันก็จะส่งผลในอนาคตนะครับอันนี้ก็คือเลือกให้ถูกต้องไปเลยเป็น normal plane แล้วก็โอเคต่อไปผมจะใช้ plane ที่เพิ่ง offset ขึ้นมาเนี่ยทำการสร้างสเก็ตไปที่ create sketch แล้วก็จิ้มไปที่ระนาบนี้ show ทำเป็นสล็อตครับเราอาจจะใช้คำสั่ง line กับวงกลมประกอบกันแล้วก็ทิมออกก็ได้นะครับแต่ผมจะใช้คำสั่ง slot ไปเลยนะครับง่ายดีเป็น center to center slot นะครับคลิก1ทีลากคร่าวๆก่อนคร่าวๆก่อนคือถามว่าลากคร่าวๆเนี่ยบางทีขนาดมันจะเพี้ยนในภายหลังแต่นะครับอย่างที่บอกว่าไอ้ตัวนี้ผมคอนโทรลขนาดไปแล้วเราก็จะรู้สัดส่วนโดยรวมแล้วเนาะแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าอยู่ดีโจ้ไปเลยยาวเนี่ยอย่างเงี้ยเราไม่รู้สัดส่วนเนี่ยมันก็จะส่งผลพอเวลาเรากำหนดขนาดที่มันเป็นค่าจริงเข้าไปมันก็จะบางทียืดยาวเกินอย่างเงี้ยเราควบคุมยากเพราะฉะนั้นต้องกะสัดส่วนให้ถูกแต่แรกนะครับโอเคต่อไปที่ sketch dimension นะครับคลิกไปที่ center ให้ขนาดเป็นในแกน x ก่อน30แล้วกันแกน y 30ไปเลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยอาการอย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมอันดูกลับไปแล้วก็ล็อกระยะความโตของร่องสล็อตก่อนโชว์อย่างนี้แล้วก็ค่อยมา edit dimension ตรงนี้ต่อไปนะครับผมจะฟิกให้ทุกอย่างมันอยู่ในตำแหน่งของ mid point หรือตำแหน่งตรงกลางนะครับผมมาใส่จุดก่อนไปที่ create นะครับแล้วก็ point
เลื่อนเมาส์มาปุ๊บมันขึ้นสามเหลี่ยมซูมดูดีๆนะพอมันขึ้นสามเหลี่ยมจะแสดงว่าพอยที่เรากำลังจะสร้างมันอยู่ตรงกลางคลิกหนึ่งทีคราวนี้ผมต้องการสร้างจุดกึ่งกลางตรงนี้นะครับเพราะว่าจุดด้านนี้มันไม่มีเราใช้วิธีการไหนผมใช้วิธีการนี้ครับโปรเจกต์นะครับแล้วก็โปรเจกต์เลยเลื่อนเมาส์ไปที่ตรงนี้นะครับคลิกเลยหนึ่งทีแล้วก็กดโอเคเราจะได้เส้นขึ้นมาหนึ่งเส้นถ้าเราชำนาญแล้วลองหมุนดูก็ได้นะครับเดี๋ยวผมหมุนดูก่อนเป็น isometric view เนี่ยเขาจะได้เส้นนี้ขึ้นมานะครับผมไปเปลี่ยน2เส้นนี้กด Ctrl ค้างนะครับแล้วก็มาเลือกตรงลายท้ายนะครับคลิกให้เป็น construction เขาจะได้ไม่มีผลในการนำมาขึ้นรูปนะครับเสร็จแล้วมาที่ฟอนต์นะครับผมใช้คำสั่งลายลากตักขึ้นไปเพื่อที่จะหาตำแหน่งกึ่งกลางแน่นอนเหมือนเดิมนะครับเนื่องจากว่าเราเปิด construction อยู่แล้วมันก็จะกลายเป็น construction line ตรงนี้พยายามอย่าสับสนนะโอเคพอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บผมก็จะฟิกให้อยู่ในแนวmid point แล้วกันใช้คำสั่ง constraint มันสามารถใช้แบบไหนก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับตำแหน่งว่าจะเป็น horizontal หรือว่า vertical บ่ถึกเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันถ้าไม่เจออย่างนี้ก็ใส่ point เข้าไปครับไม่ยากโชว์คลิก1ทีแล้วก็ horizontal vertical คลิก1คลิก2ถ้าสเก็ตเปลี่ยนสีอย่างนี้แล้วแสดงว่าถูกล็อกแล้วนะครับหรือว่าdimension constraint ต่างๆเราให้ครบแล้วหลังจากนั้นผม finish sketch ไปคราวนี้ผมใช้คำสั่งนี้เลยครับไปที่ solid แล้วก็ไปที่ emboss ครับผมเลือกไปที่ profile 1ทีแล้วก็กดตรงนี้ให้ยุบลงไปแล้วก็เลือก face นี้นะครับเนี่ยแค่นี้เองผมเอาเอฟเฟกต์ให้มันเป็นแบบ deboss ไปนะครับถ้าเกิดเป็น emboss มันจะนูนขึ้นมานะครับผมจะให้คัดลงไปลงไปสัก5นี่แหละกดโอเคคราวนี้ผม pattern ก่อน rectangular pattern แล้วก็มาเลือก type เป็น circular ทีหลังนะครับตรงนี้ object type เปลี่ยนให้มันเป็น feature นะครับเพราะตอนแรกจะ default เป็น body อาจจะตกใจว่าเฮ้ยเราเลือกไปปุ๊บแล้วมันเป็นทั้งก้อนเลยให้เปลี่ยนนะแล้วก็เลือก show แล้วก็หลังจากนั้น exit นะครับเลือกไปที่วงกลมก็ได้จำนวน5นะครับกดโอเคจบแล้วต่อไปใช้คำสั่ง hold ไปเลยนะครับเลือกไปที่ผิวเจาะไม่ซับซ้อนนะครับแล้วก็คลิกไปที่ขอบเพื่อที่จะให้เขาร่วมศูนย์เราก็ drag and drop ตรงนี้ก็ได้นะ30แล้วกันแล้วก็เจาะทะลุนะครับตรง x10 show กดโอเคแค่นี้เองให้ fillet ซะหน่อย fillet show ให้ครบนะครับถ้าเราบอกว่า fillet เท่ากันทั้งหมดเลยข้อไปเลยนะง่ายๆ1มิลนี่ข้อไปเลยวิธีการกดโอเคนี่เห็นไหมครับแค่นี้เราก็จะได้ชิ้นงานที่มันมีความซับซ้อนขึ้นแหละของพวกนี้อยู่ที่การวิเคราะห์นะพวกเรานะครับติดตามช่อง Cat Idol หรือว่าเพจสอนลมเขียนแบบเครื่องกล 3D Cat Facebook เรื่อยๆเลยนะครับเราจะได้ไอเดียต่างๆพวกนี้นะครับผมลองเปลี่ยนสีสักหน่อยคลิกขวาที่พาร์ทด้านบนแล้วก็เลือก Appearance นะครับเอาเป็นสีเหลืองแล้วกันลากวางนะครับนี่เราก็จะได้ตัววัตถุขึ้นมาแล้วนะครับผมอันนี้ก็คือวิธีการในการขึ้นรูปชิ้นส่วนนะครับคร่าวๆถ้าเราไปเจออย่างนี้อย่าเพิ่งถอยนะให้พยายามวิเคราะห์แล้วก็คิดก่อนนะครับไม่เช่นนั้นมันจะทำให้เราหน้ามืดได้นะครับอันนี้ก็คือคลิปต้นปีคลิปแรกของปี 2023 เลยนะครับปีกระต่ายทองสำหรับคลิปนี้ผมแอดมินอุ้ยก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในปีกระต่ายทอง 2023-2566 ปีนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ